สัญญาณราศีกลุ่มภาษาจีน黄道12宫汉语ราศีเมษ白羊宫ราศีพฤษภ金牛宫ราศีเมถุน双子宫ราศีกรกฎ巨蟹宫ราศีสิงห์狮子宫ราศีกัน侍女宫ราศีตุล天平宫ราศีพิจิก天蝎宫ราศีธนู人马宫ราศีมังกร摩羯宫ราศีกุม宝瓶宫ราศีมีน双鱼宫อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา不要忘记订阅我们的频道。